คุณสามารถทำเอ็มพานาดาแบบต่างๆได้ง่ายๆที่บ้านต้องใช้แค่เนื้อผักชีสเกลือพริกหยวกและแป้งสตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการทำเอ็มพานาดาแบบง่ายๆทีละขั้นตอนเลย
ขอเสียงคนรักเมนูไข่หน่อยวันนี้เราเตรียมเมนูไข่ดั้งเดิมของสเปน3แบบมาให้คุณเมนูไข่เหล่านี้จะทานร้อนๆหรือเย็นก็ได้จะเป็นอาหารว่างจานหลักหรือเป็นทาพาสเวลาไปปิกนิกก็ได้สตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการทำไข่เจียวสเปนกับแฮมและชีสมันฝรั่งสไลด์และเห็ดกระเทียมทีละขั้นตอนเลย
นมปังโฟคาเชียเป็นขนมปังแฟลตเบรดสัญชาติอิตาเลียนที่ใช้เป็นเมนูเครื่องเคียงของอาหารมื้อต่างๆหรือเป็นขนมปังแซนด์วิชเป็นขนมปังแฟลตเบรดที่ทำจากแป้งโฟคาเชียโรสแมรี่น้ำมันมะกอกและเกลือสตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการอบขนมปังโฟคาเชียแสนอร่อยทีละขั้นตอน